วัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆครับนี่ครับมาเจออีกคันหนึ่งครับก็มาแพ็คคู่เลยครับสวยงามครับเลททั้งคันเลยครับเกี่ยวข้าวยืนๆครับโอ้โหไวมากเลยครับ